เป็นยังไงอยู่แล้วใส่เลยเอ็งกูป้าไงจ้าไม่เป็นไรเองกดเตรียมดิรีบบอกเลยรีบไปไหนไม่นานว่ะเฮียไอ้เจ้าแบบที่กูถ่ายคลิปแล้วนะเพื่อเฮียไม่เพื่อคือกูไม่ค่อยอยากอ่อนปัญญาอ่อนดีไม่แข็งคายเกิดเฮียเอาตึงตัวกาครับการะดับยาวเมื่อตีติดแล้วเลยกูรู้เชื่อปุ๊บเดี๋ยวจะมันรับสโลว์ที่นี่มันมีโวยแล้วบ้างมีสัตว์สุดท้ายเนี่ยเขาสลอกเขาปัญญาอ่อนเลยมีอะไรเล่นมาเลยคือเขาปัญญาอ่อนเลยพูดอีกแวนไงความชื่อเขาปัญญาอ่อนเลยครับมันที่ปัญญาอ่อนเลยนะอ่ะชื่อเขาปัญญาอ่อนเลยครับกูไปที่พึ่งแต่แรงใหม่ชื่อเขาปัญญาอ่อนเลยครับไม่ได้ปัญญาอ่อนเลยเว้ยปัญญาอ่อนมากเลยมึงนั่นแหละปัญญาอ่อนอะไรครับอดีตชายาผู้หยุดสงครามคุยอะไรเนี่ยอะไรครับไอ้ไก่มึงไก่เว้ยดูชุดกูชุดกูตึงกว่าไอ้ไก่ตายชุดมึงปัญญาอ่อนชุดกูตึงกว่าซ่าโอ้โหแม่งเนี่ยโคตรดีเลยจ้าดูไอ้ควยกูมีปีกด้วยกูเป็นนกไอ้เหี้ยดูทำไรดูกูใส่ที่กะกูใส่เสื้อลึกแล้วกูยิงถึงคุยเลยเนี่ยเดี๋ยวตัดตอนยิงออกแล้วกันไอ้เหี้ยแล้วไม่ต้องสุดท้าย55ปอนด์เลยซิ่ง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 เขาหัวซิ่งเขายิ้มหัวยังไงกูละเอกซิ่งแม่งเดินเองระเบิดเวลาซิ่ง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 ไม่นะไก่เลยไม่นะ First blood เดี๋ยวปักตัวจริงก็จริงเลยมั้ยDouble kill รอครับรอจะชนะไหมครับไม่ชนะเลยอยากเล่นอยาก Thanks น้องก็สลาวยัง go แล้วผมจะใช้ปืนใหม่นะครับปืน CGG ปืนคุยแล้วไม่รู้นะไอ้ไม่ต้องช็อตสิเว้ยสรอว้าวเฮียแกะแต่งตัวเองหน่อยจ้าสรอเนี่ยหายใจได้แล้วครับเป็นไรไปแบบทั้งตายโหแล้วสุดท้ายแล้วตายศพมึงนี่ศพมึงนี่ใช่ไหมไม่มีควรเลยโอ้ไก่ศพไม่เป็นไรโอ้ยเขาสรอตายแล้วหรอมันตุยดาบผมครับปั้งตัวนี้ครับเนี่ยมูนนั่นนะครับพี่
ไป มันคุยด่าคุยด่า ไม่ครับไม่เกี่ยว ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อมันไม่ใช่ความจริง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ คุณก็ถือว่าทำเนี้ย ปี ตายตายเลย ไม่ตาย ไม่โดนแอนหร มั อน ก ทำอะไรกูไม่ได้ แอนหรอกเขาตาไหลไก่เอ้ย ทำอะไรกูไม่ได้ครับ ไก่เอ้ยไม่โดนแอนหรอกเขาตาหรอกนู่น เมื่อกี้กูไม่ได้โดนไอ้ดอกตายครับกูโดนคนตายครับ ไม่ตายเพื่อน ลาดกูลาดโอ้ทำไม่ได้ ไม่ตาย ทำหน้าแค่ซัด กูโดน เลย ตุยได้ First ตัว blood. ตัวตุ๋ยตัวตีด่ากูเฮีย Double ยิง kill. มัน ไปเลี้ยงหัวเลยเพื่อนเอาแม่งดิ เอาไปเลย โดดลงมาดิมันพันยาอยู่ลงมา ลงมาช่วยกู ยากูเดียวร้องมาก Triple kill. กูจะใครช่วยกูก่อน ไอ้กูจริงบอกมึงโยนใส่ใครใช่ไหมไม่เก็บมึงโยนระเบิดเก็บสาว กูตัด Double kill. นี่แหละครับเขาแบกครับ มันลากกู เลือกแค่สาว เย เจ็ ส ดสี่ เจ๊ เจ็ดสี่ แล้วเจ้าตีชัดมากเลยทำไม ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยปอน กูท มีเหี้ยอะไร ำภารกิจทรงเกียรติ ไปแจกไปดู มันคือภารกิจทรงเกียรติ ไปคุยไม่เป็นไรดูเล่นบาเลตให้ดูน้อง กูให้ส่องควงดู เออ เดี๋ยวกูเอาตัวมึงดูอีเวน ไม่ได้ให้บอกอ่านหัวดิ กูเอาตัวแบบมันไม่มีใครทำได้เหมือนกูเนี่ย แต่งตัวแบบขี้แจกขี้เพื่อนแบบขี้เพื่อนอาบน้ำเหี้ย กูจะแข่งเวน เออ กูเกมมาก ควาย นั่นแหละคือเวน ควาย ไอ้เสรด ไม่ยอมโหลดเขาไก่ มึงนั่นแหละเวน เอ็งลูกนี่โง่ กูตึกว่าไอ้สโรมึงนี่กล้าไอ้สโร ไม่ทำยี่อะไรก่อนหูปาก กูทำครับกูรอเก็บของครับนี่แหละหน้าที่กู มึงรู้มากไก่เสียงไม่ต่อ โอ้ตากูมองไม่เห็นเลยแบบโอ้ตาบอดซะอายุดึกไม่แล้ว First blood. สู้ไม่ได้แล้วปล่อยไปก่อน เบาตะกอน กูไม่เชื่อกูตายกูฆ่าสี่ตายหนึ่ง ข้ามสี่เหี้ย อ้าวมึงพันไปนะ ไม่นั่งซุ่มกูทั้งวันไหนเห็นไหมน่า ยังไม่ได้ยิงมัน เห็นไหมน่า ยิงดิ ตายหาพอดียิงมันยิงอะไรไปยิงช้ากว่านี้แม่งโดน ล่างหัวเป็นปี นี่อะไรกูขึ้นไปกูโดนไม่ มันซุ่มอยู่ กระดิกออกมา มึงกระดึบนิดนึ Double ง kill. แล้วกล้องไว้กระดึบบนนิดนึง ปัญญาอ่อนในควายแล้วก็กูตายหาดิ ปังหลัง หลังเข้า อ่า แม่งซูมไปที่มึง บอลเรือเพิ่ง4 บาท ปอนเงินกี่บาท หมด ฮะ ฮะ หมด ทำที่อะไรใช่ไหม เอาซื้อเอามี ปอนซื้อของ ซื้อ10 บาท ไก่เอ้ย เงินกูมี10 บาท ทำนี่อะไรได้บ้างหรือเล่นดีนะกูไม่ดีนะ มึงดูเฮียมึงดู กูเหมือนไก่บางตัวที่แบบ ได้เอาโชว์ที่ ไก่ได้เป็น300เที่ยไก่ได้เป็น300ก็300จ่าไหม แรงกูอีก ดูว่าเมท500กว่าดู โอ้แม่ใจ First blood. ช่วยอยู่น่ะ สายวอลไง ใจวอคักเองอ่ะ ใช่ดีมากเลยดีทั้งวัน โก้ โอ้ยิงเพราะตี นี่นะ ทั้งวัน
มีคน Double kill. โอ้ยเหี้ยเท่าไหร่โคตรเลื้อนเลยเหี้ย เป็นห้องเรือนเลยว่ะ ไอ้เหี้ยปอนชัวร์ ไม่ใช่กู ไก่ ไม่ได้เว้ย ไก่ทำศพ ไม่ใช่กูเขาไม่ใช่กูไม่ใช่กู โคตรศพเลยเหี้ยทำศพ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่ด่ากู เอาด่าคนทำศพครับเชื่อใจซ้ำก็รับไปสวัสด ไม่กูไม่ได้ซ้ำนะไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่ก็แล้วรับหาพ่อมึงอ่ะ ก็ไม่ได้ด่ากูเนี่ย มึงด่ามึงตัวไหนด่ามึงตัวไหนฮะ ไม่ใช่ ตอบ จีบเสื้อพี่ ตอบด่ามึงตัวไหน ไอ้เหี้ย ไม่ด่าพ่อกูด่าซ้ำศพนะ นั่น กูด่าคนซ้ำศพนะแล้วมึงซ้ำศพเหรอ มันอยู่ไหนวะ ไม่ไงเสร็จแล้วมึงนี่แบบ นั่นตาบอดมึงก็หลังเลยเพื่อ ซาไปได้ปะ First โดนตัว blood. เองเข้าข้างตัวเองเนี่ยหาพ่อไม่ต้องมา Triple kill. เฮ้ยกูเอาโคตรไก่เลยว่ะมึงไม่ได้หรอก MVP ไม่ได้ไก่ ไก่ ไม่ครับมึงนั่นแหละไก่ โง่ไอ้ไก่โง่ ไม่ได้งูเขา ไก่โง่ไก่ เชี่ โง่ ยแล้วผู้หญิงได้ที่หนึ่ง ไก่โง่ไอ้ควายไก่โง่ นั่นแหละ ได้เมย์กูเยอะกว่ามึงอีกไอ้โง่ เฮ้ยกูเลือกแรงแล้ว อยู่แรงโกได้ไก่ควายสวรร คือ ค์ กูอะไรกันอยู่บ้าน ดูได้เมย์กูเยอะกว่ามึงไอ้ควาย เป็นไปไม่ได้ ดูมึงรักเพื่อนอย่างเยอะไอ้ควาย ร้านเยอะเฮียอะไรเมื่อกี้กูเจอ2ยิงปัง อ๋อครับดาเมจ900ค่า5มันควรค่า4นี่ครับ เอากูเจอตัวไม่เลือดน้อยเบอร์ ร้านเพื่อนไง ไม่ได้รับ ควาย แค่ว่ากูว่ากูตบปักเตก ร้าน ไม่ได้ร้านครับไม่ได้เลือนกูไม่ได้เลือน ทุกคนดาเมจเยอะกว่ามึงอีกมึงดูที่นี่ดาเมจตามเลยค่าหนึ่งมึงล้านมันหมดเลย แม่ครับเขาเรียกว่าช่วย คุณที่ไหนคะได้ควาย มันเรียกว่าการ เรียกว่าร้าน ช่วยไอ้เหี้ย ไก่ละไก่ละเพื่อนไก่อีกร้านเพื่อนทำไมอ่ะ ไม่ได้ร้านครับ ร้านเพื่อนไหมอ่ะ กูไม่ได้ร้าน ร้านเพื่อนไหมอ่ะ มันนั่นเลยร้านกู ร้านเพื่อนไหมอ่ะร้านเพื่อนไหมอ่ะปอนสงสารเพื่อนนะ สงสารทำไม สงสารเพื่อนนะร้านเพื่อนไหมอ่ะ เรื่องอะไรวะ ร้านเพื่อนอะไรอ่ะ เรื่องอะไร ร้านเพื่อน ซิง ร้านเพื่อนไหมครับไอ้ไก่ เฮียไม่งเจอนินจาอะไรนี่นินจาทาโตชิ ไหนนินจาเลยมึง นินจาเนี่ย นิน ทายา จา นินจาไอ้ อะไร แค่นั้นอะไรมึง อะไรชาแล้วมันเป็นอย่างนี้เหี้ยอะไรก่อน กูยืดเทปแล้วไม่เป็นครับ ไก่ยังเนี่ยพี่เอาหรือเพื่อนอะไรกันไม่ติดเอาแล้วพี่เอาหรืออย่าก่อนหรือเยี่ยมไม่รู้ควายเป็นได้แค่ เอาอะไรวะไม่เปิดมาทำไมกูซื้อ2 ขวดไม่ได้มา เป็นได้แค่ไก่แล้วมึงกูเลยควาย กูไม่ได้เล่นบอลครับกูเล่นโกงซิงมึงปักหน้าหัวใช่ไหมตัวกูอยากเอาตัวมาฝั่งมือไทยเฮีย First blood. Double kill. สังกะสี ครับไก่ ทำยาดูไอ้เหี้ยนี่ซ้ำโตกไอ้สัส เดี๋ยวแม่งเขากัดคมตายหรอกเฮีย เหี้ยคุยขยะคุยซ้ำถัง เฮียกูซ้ำตกฮะ ตายด้วยว่ะตอนที่แล้วไม่ใช่ซ้ำด้านเดียวอันนั้นอย่างที่เราเคยซ้ำ ไม่ได้ซ้ำครับไม่ได้ซ้ำ ไม่หมายถึงซ้ำนี่จะร้อนตัวทำไม หมายถึงคนน้ำอะไรน้องมีพิรุธเยอะนะเราเนี่ย แค่ได้แบบนี้เหรอ ยืดมี ต่อมาเอ็ดอัพตื่นมาเบิดบังใครเลยใช่ไหมซื้อก่อนนะที่จากราชาทำไมทันใจเฮียกาโง่ First blood.
ยิงโคบอยู่นี่หลังคา ซิ่ง มีอันนั้น Double kill. ฮะ ไม่ได้ยิงสกายเลยเหรอ ตายแล้วกูเล่นอะไรวะ มึงไม่ได้ยิงสกายเลยวะ คืออะไร ต้นคอนผม คือให้กูวิ่งมาก ลิงก์เลยควาย วิ่งอะไร ลิงก์เป็นละครเก็บครบเก็บแต้มเป็นตัว แล้วทำไมก็กูกดเอาอันนั้นไงกูกดไอ้เชี่ยนั่นเลยเก็บเตี้ยม ไหนเอาตัวไหนมา มึงไม่ตายเลยตัวนี้ เฮ้ยมันกินตัวอร่อยควาย กูไม่มี เจ้าดูโง่ ติดที่ต้นไหน ควายของเราที่นี่ ไอ้ผมฟ้าหัวโล้นๆที่นั่น ผมตาล ไอ้ผมยาวๆเสื้อฟ้า ผมสั้น เสื้อฟ้าไหม First blood. ไม่มีกูตายโอ้รับไม่ได้ MK พันปี ยืดนั่งโง่ๆทั้งวันไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย นั่งถูก Double kill. ยุด นี่แอบเลยหมายถึงมึงอะไรเหี้ย ไม่เกี่ยวกับกูค่ะ เหี้ยมาทำเหี้ยอะไรตรงนั้น เขาเรียกว่าสกิลโยอันเนี้ยปืนทำไมปืนสไนเปอร์กูถึงเป็นระดับไฟเนี่ย ต้องเป็นอะไรเปิ้ล Need equipment. ได้ปั๊บเลย มันจะซื้อให้ ไม่ได้เล่นนาน มันเป็นนั้น ABY ไงคุย อ้อ มันบวกจอเกาะหรือบวกดาเมจนี่จะไม่ได้หรือไหมเราคือรุ่นมาไล่ยิง เดี๋ยวมึงเจอสไนเปอร์อีสานในเวน ให้โดนไล่ยิงแบบคือแบบสงสารหนูเราคือรุ่นโอ้โหไประเบิดแตก ไม่จ้ะมึงนอนอยู่นี่ อันนี้ First blood. มีบอกอ่ะแล้วพวกมันจะดูด ไป ปลา ทางนี้เรียบหลัง Thanks. เราไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปตลาด อันนี้อะไรเยอะหน้ากูเต็มอยู่นี่4-5ตัวนี่ ทำไมหรอกโยนซับกูมี่สไนเปอร์ ใครตั้งไอ้วอลกัน Double kill. ไอ้วอลกันคือมันเป็นแบบนี้ Double kill. เฮ้ยชนะเล่นจานนี้อ่ะถ้าเพื่อนไม่เล่นขวาย แต่มันไม่ควาย เหลือตัวนี้ชนะควายเรียกควายเฮ้ย Triple kill. เราไปมันเลือดตัว ไม่ได้บอกห้ามอัดตัว นี่ เกมมันก็ไม่ระบุห้ามอัดตัวใครอัดตัวพ่อของตายก็ไม่ได้มีเขียน นั่นดิ เฮียตัวเรื่องไก่ต่อ รับแฟดกูไปเด็กเหี้ย เพื่อนกูไม่แอบเล่นโทรศัพท์กูแอบเล่นโทรศัพท์กูแล้วกูเล่นตัวแม่งสั่นดึกอยู่เปิดระบบสั่นไว้ให้ออกมาสั่นจริงไง สันเนี่ย ยิงไปแล้วก็สั่น เนี่ย โอ้ยควายมันต้องเป็นฟรีไฟนะ อ้อ น้องเป็น First blood. เร็วเสียงมันก็ขวาเลยโอ้เพื่อน Double kill. มีคนเล่น AW ด้วยงั้นกูขอละกัน อะไรจงดูความปัดเปรียวเพราะแค่นี้ อ้อมฝั่งนี้ก่อน
กูเจอแล้ว ตั้งเพื่อตาย อยู่แล้วเจอก่อน Double kill. เม็ดเดียวจ้า เอามันมาโยกให้กับข้างเราไอ้เว้ย อ้าวเหรอ เออ ไม่รู้ไม่ได้บอกตาบอกถ้าใครยังได้ซองฟองมา กูอย่าเพิ่งตีนะไอ้สัตว์ รีวิวคู่ครับน้องเชื่อมีไก่ไหม ไม่ดีถ้าตัดสแป๊บเป็นแบบกูหมดเลยคิดกูหาย หรือกูเล่น ซึ่ง หรือสับสองให้ดูสองที่ไหนสับ สับศอก ยี่สับสองมึงคนแรกก่อนวัวเลย First blood. ว่ามีหมดไม่ยอดไปก่อน โอ้จุ๊บปัง แม็กมาว่ายอดแล้วกัน ไม่รู้ยิงหัวดาเมจครับ หมดแม็กที่ทำยอดมาก่อนแล้วมึงจะกด เพื่อความปลอดภัย เหมือนมันจะยิงวันอยู่ตรงนั้นหมดนักนี่หัวหลังเนี่ย หลังสัตว์มันไอ้บูไม่โดน โอ้โหมึงก็หลอดไม่โดนอีกด้วย Double kill. หลังเพื่อนหลัง ขับหลังกระจุบ ก็เลยเนี่ย ซึบ พอแล้วมันก็ถึง แน่วะ ตอนนั้นมันโยน โดนของกู จะตัวไอ้คนโน้ตัวมันที่อะไรโยนระเบิดชาร์จ ชาร์จด้วยความยาวนานแล้วก็ระเบิดแบ่งคำมือตัวเองบุ้ม บุ้ม ไม่โดนโหควายข้ามไม่ได้เอ้ากูว่าจบคลิปแค่นี้เถอะ